เลยครับ
เดี๋ยวค่อยพักไว้ก่อน
รวมของที่สองอันนี้เมนูอะไรนะครับ อันนี้ยำวุ้นเส้นทะเลรวมค่ะวุ้นเส้นรวมมี100อันนี้เมนูขายดี